ไม่ใช่ลูกอมแต่เป็นอะไรไปดูกันเลย นี่คือสวิตช์ของร้านทีโปที่แพ็กเกจสุดน่ารัก ตัวนี้เป็นสวิตช์ของแกตตาลอนชื่อว่าลูซิโอล่าหรือเจ้าหิ่งห้อยนั่นเอง ตัวนี้เป็นสวิตช์ลีเนียกดนิ่มๆเสียงฟินๆตัวขานะคะเป็นแบบ5พินเดี๋ยวใส่ลงบนบอร์ดให้ดูว่าจะเป็นยังไง อันนี้ลองใส่กับตัวบอร์ดเทพนะคะ Aggo Mod 007 V3 ตัวนี้เนี่ยเฟลกมากฟีลกดเทียบเท่ากับบอร์ดหลักหมื่นเลยแล้วก็ใส่คีย์แคปแบบใสค่ะเป็นตัวอักษรสีเขียวเพื่อที่จะได้โชว์ตัวสวิตช์เพราะสีมันสวยมากเป็นไงใส่ออกมาแล้วเห็นสวิตช์ด้านในอย่างเท่เลยอะและสิ่งที่ทุกคนรอคอยก็คือช่วง Typing Test ไปฟังกันเลยเดี๋ยวลืมบอกความลับอะไรไปบางอย่างเจ้าตัวนี้ชื่อว่าลูซิโอล่าที่แปลว่าหิ่งห้อยใช่จ้าสวิตช์ตัวนี้เรืองแสงได้ Amazing มากๆเลยเอาไปใส่ในบอร์ดนะมีแต่ร้องว้าวว้าวว้าวไม่ขัดจังหวะแล้วไปฟังเสียงกันต่อยาวๆกันเลยค่ะ